สวัสดีครับนักเรียนวันนี้พบกันนะครับกับวิชาศิลปะเช่นเดิมนะครับครั้งที่แล้วเราได้วาดภาพระบายสีนะครับไปแล้วนะครับการทำงานศิลปะต้องทำบ่อยๆต้องซ้อมบ่อยๆทำซ้ำๆซ้ำๆจนเกิดความเข้าใจนะฮะจึงจะเกิดความชำนาญนะฮะเกิดทักษะต่างๆนะครับในครั้งที่แล้วนักเรียนวาดภาพเกี่ยวกับธรรมชาตินะครับเกี่ยวกับพระอาทิตย์ตกการใช้สีในลักษณะของวรรณสีวรรณสีอุ่นวรรณสีเย็นนักเรียนสามารถเข้าใจและการวาดภาพให้เกิดความอะไรฮะเกิดมิติขึ้นมานะฮะทำให้เกิดความลึกความเสมือนจริงมากขึ้นเป็นเทคนิคในการวาดภาพที่จะทำให้ภาพนั้นเกิดความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับและทั้งนี้ทั้งนั้นนักเรียนก็ต้องฝึกอยู่บ่อยๆนะวิชาศิลปะวิชาพวกศิลปะเหล่านี้เป็นวิชาที่เน้นในเรื่องของการฝึกทักษะนะครับการฝึกทักษะให้เกิดความชำนาญนั่นเองเมื่อเกิดความชำนาญนักเรียนก็จะเกิดการเรียนรู้ที่เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับดังนั้นเราจึงต้องมีการฝึกการวาดอยู่บ่อยๆครั้งนะครับแล้วก็ซ้ำจนเกิดความเข้าใจนะครับโดยอยู่บนทักษะของการนะฮะทักษะของทฤษฎีของสีที่ถูกต้องด้วยนะครับวันนี้ก็เช่นเคยนะครับวันนี้นักเรียนเดี๋ยวเรามาดูผลงานจากครั้งที่แล้วกันก่อนดีกว่านะครับว่าผลงานของนักเรียนจากครั้งที่แล้วนั้นเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับภาพต่างๆที่มันจะเกิดความสวยงามขึ้นได้นั้นมันจะต้องมีองค์ประกอบนะฮะทฤษฎีทุกอย่างที่เราเรียนมาเราต้องนำมาใช้ให้ครบนะฮะแรกๆนักเรียนพอเรียนเรื่องนี้จบไปปุ๊บพอมาเรียนเรื่องใหม่นักเรียนอาจจะลืมเอาเรื่องเก่านำกลับมาใช้ด้วยนะฮะเรียนไป4 เรื่อง5 เรื่องนักเรียนอาจจะลืม2 เรื่อง3 เรื่องนักเรียนสามารถนำ2 เรื่อง 3 เรื่องที่เรียนไปแล้วทั้งหมดนะครับกลับมาประยุกต์ใช้ในภาพต่างๆที่เรียนสร้างผลงานรุ่นต่อมาได้ในทุกครั้งใช้ทุกครั้งนะครับในทฤษฎีต่างๆที่เรียนมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องขององค์ประกอบศิลป์นะฮะจังหวะสัดส่วนต่างๆนะฮะการแรงเงานะฮะการใช้ภาพจัดวางภาพอย่างไรนะฮะการใช้สีอะไรคือสีวรรณะอะไรนะครับสีไหนก็ควรจะให้ความรู้สึกอย่างไรสิ่งเหล่านี้เมื่อนักเรียนรู้สิ่งเหล่านี้แล้วในระดับชั้นประถมเนี่ยนักเรียนแค่นำสิ่งเหล่านี้กลับมานำใช้บ่อยๆครั้งนะครับซ้ำแล้วซ้ำอีกจนเกิดความเข้าใจนั่นเองเดี๋ยวเราดูผลงานจากครั้งที่แล้วนะครับซึ่งก็โอเคครับถือว่าเป็นผลงานที่นักเรียนตั้งใจทำแล้วก็บางคนก็เกิดความเข้าใจขึ้นเรื่อยๆนะครับมาดูผลงานนี้นะครับจำภาพนี้เรียนได้นะครับในเรื่องของถ้าให้มาคอมเมนต์กันในเรื่องก็ยังมีข้อบกพร่องซึ่งข้อบกพร่องนั้นไม่ใช่เรื่องยากที่นักเรียนจะแก้ไขนะครับอันนี้นักเรียนดูแล้วเดี๋ยวเรามาดูข้อบกพร่องด้วยกันว่าแต่ละภาพนั้นส่วนใหญ่จะมีข้อบกพร่องที่เหมือนกันอย่างหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของสัดส่วนที่ซึ่งเราต้องวาดบ่อยๆการใช้สีแต่ละก็เริ่มมีการไล่สีให้เกิดระยะหรือเกิดความเป็นมิติมากขึ้นนะครับอันนี้ก็ยังเรื่องของความเข้าใจในเรื่องของการไล่สีหรือว่าหน้าสียังไม่ต้องนักแต่ก็ไม่เป็นไรถ้าแก้ไขไปนะครับอันนี้ก็เริ่มมีความเข้าใจมากขึ้นในส่วนขององค์ประกอบแต่ก็ยังเข้าข้องนะครับถ้าถึงต้องการระบายสีนักเรียนสังเกตนักเรียนควรระบายสีให้ไปในทางเดียวกันนะถ้านักเรียนจะระบายแนวนอนนักเรียนก็ต้องระบายแนวนอนให้เหมือนกันหมดทั้งหมดหรือนักเรียนจะระบายแบบเฉียงการระบายเฉียงนักเรียนก็ต้องระบายเฉียงทั้งหมดนะครับให้เต็มภาพนะฮะระบายเฉียงก็ต้องระบายเฉียงทั้งหมด
ระบายนอนก็ต้องระบายนอนทั้งหมดยาเฉียงนอนนะเฉียงนอนมันจะกลายเป็นภาพนั้นจะเกิดความอะไรฮะมันดูแล้วยุ่งเหยิงดูแล้วไม่เนียนสีไม่เรียบนะฮะดูไม่เนียนนะฮะนี่คือเทคนิคง่ายๆอย่างหนึ่งก็คือเวลาระบายก็คือระบายให้เป็นแนวทางเดียวกันถ้าจะระบายแนวนอนก็ระบายแนวนอนหรือจะระบายแนวเสียงก็ระบายแนวเสียงไปไม่ควรสับไปสับมามันจะเกิดความสับสนนะครับของภาพนะครับอันนี้ก็ค่อนข้างจะระบายสีในแนวทางเดียวกันในแนวนอนนะฮะหรือตรงไหนที่มันจะเป็นแนวตั้งได้ในส่วนของต้นไม้ในส่วนของอะไรเนี่ยก็จะทำได้แต่ในส่วนของพื้นผิวเดียวกันเนี่ยควรให้เป็นในลักษณะของแนวเดียวกันนะครับอันนี้ก็มีพื้นน้ำนะที่มีมุมีเราต้นไม้อยู่ในน้ำอย่างเงี้ยเราต้องดูองค์ประกอบว่าเราถูกต้องไหมความเป็นจริงก็มีด้วยนะครับอันนี้ไม่ใช่ผลงานนักเรียนเป็นผลงานนักเรียนนะครับแต่ไม่ใช่ของโรงเรียนเราคุณจะมาให้ดูว่านักเรียนดูจากภาพของพวกเรามีความแตกต่างกับเขาก็คืออะไรครับเขาจะมีอะไรฮะมีกรอบนักเรียนดูกรอบขาวๆนี่เลยฮะกรอบขาวทั้งสี่ด้านนี่เลยนะครับเขาจะเว้นกรอบไว้นิดนึงในการวาดภาพทุกครั้งคุณครูเคยเน้นบอกไปบ้างแล้วนะครับในเรื่องการตีกรอบก่อนที่จะวาดภาพทุกครั้งควรจะมีกรอบทุกครั้งคือเว้นกรอบไว้หน่อยมันจะทำให้ภาพนั้นเกิดความเด่นขึ้นนะเกิดความเด่นเกิดความสวยเกิดความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะมันทำให้ภาพนั้นดูเด่นมากยิ่งขึ้นดังนั้นการวาดภาพทุกครั้งไม่ว่าจะมีภาพชนิดใดก็แล้วแต่ก็คือควรเว้นกรอบไว้อย่างน้อย1 เซนติเมตรนะครับทั้ง4ด้านอย่างน้อยควรเว้นกรอบไว้1 เซนติเมตรนะครับแล้วก็ภาพที่นักเรียนระบายนั้นทุกภาพควรระบายให้เต็มพื้นที่นะระบายเต็มพื้นที่เลยนะครับแล้วภาพมันจะออกมาไม่หลงเหลวไม่เบามันจะเกิดความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นความสวยงามมากยิ่งขึ้นนั่นคือการระบายสีให้เต็มรูปภาพเป็นพื้นที่นะครับอย่าเว้นช่องว่างไว้ถ้าจะเว้นไว้แค่เป็นลักษณะจางๆได้มีการไล่สีนั่นเองไล่สีเกิดเป็นแบบจางๆขึ้นมานะการไล่สีทุกสีเลยเห็นไหมเขาจะมีเน้นหนักจากหนักไปหาเบานะฮะหรือเบาไปหาหนักก็แล้วแต่เนี่ยหนักไปหาเบานะฮะบนหนักลงมาก็ไล่ลงมาถึงสีจางแต่ไม่ใช่ขาวไปเลยนะมีเว้นขาวไว้มันจะทำให้ภาพนั้นดูไม่สมบูรณ์นะครับในงานครั้งนี้นะครับเป็นงานวาดรูปเกี่ยวกับธรรมชาติเช่นเดียวกันแต่ให้นักเรียนจะต้องเว้นกรอบทั้ง4ด้านทุกครั้งเว้นกรอบไว้อย่างน้อย1 เซนติเมตรทุกด้านใน4ด้านนะครับถ้านักเรียนจะวาดภาพนักเรียนอาจจะไม่วาดภาพเป็นใบงานที่ครูให้ไปนักเรียนมีกระดาษ A4 กระดาษอะไรก็ได้กระดาษวาดเขียนก็ได้นักเรียนเอาออกมาแล้วเรียนตีกรอบนะครับตีกรอบต้นหากเลยนะฮะเพื่อให้ภาพมันเกิดความเด่นขึ้นมานะครับทีนี้ก็พูดนะเมื่อเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนดูอันนี้ครับอันนี้คือตัวอย่างสมมติว่านักเรียนวาดภาพในกระดาษแผ่นต่างหากกระดาษต่างหากนักเรียนควรจะเว้นระยะเห็นไหมฮะขีดไว้ตรงนี้เว้นระยะเนี่ยขีดกรอบตรงนี้ก็ได้นะครับเป็นกรอบไว้ผลงานนักเรียนจะอยู่ในกรอบด้านในนี้อยู่ในกรอบด้านในนี้ทั้งหมดนะครับแล้วก็เว้นตรงนี้ไว้ขาวๆไว้อย่างน้อย1 เซนติเมตรทั้ง4ด้านเดี๋ยวครูจะให้คะแนนตรงนี้ด้วยนะครับตอนนี้ความถูกต้องในการสร้างกรอบวาดภาพนะฮะแล้วก็การระบายสีขอให้ระบายไปในทิศทางเดียวกันจะเป็นแนวนอนก็ระบายไปในทางแนวนอน
หรือจะเป็นระบายเฉียงนักเรียนก็ระบายเฉียงไปทั้งหมดนะครับทั้งภาพมันจะเกิดความนุ่มนวลไม่ขัดแย้งกันนะครับแล้วก็กรอบทุกครั้งอย่าลืมนะครับระบายสีให้เต็มพื้นที่ในการวาดภาพทุกครั้งนะครับถ้านักเรียนไม่ตีกรอบอย่างนี้บางครั้งเขาจะตีกรอบแบบนี้นะครับคือบางครั้งเขาจะนักเรียนอาจจะไม่ใช้กระดาษ A4 นักเรียนอาจจะเป็น A4 แล้วตัดครึ่งก็ได้นะครับแล้วก็มาสร้างผลงานจะตีกรอบนักเรียนอาจจะเอากระดาษกาวมาแปะอย่างเนี้ยอย่างในภาพนี้เห็นไหมฮะแปะทั้ง4ด้านเลยแปะเหลือขอบไปนิดนึงแล้วเวลานักเรียนวาดภาพนักเรียนวาดให้เต็มพื้นที่เลยพอวาดภาพเสร็จเต็มพื้นที่เสร็จแล้วระบายสีเรียบร้อยเสร็จแล้วนักเรียนแกะกระดาษกาวออกมันก็จะเหลือขอบขาวๆไว้ตรงเป๊ะพอดีก็จะเกิดความสวยงามอย่างนี้ก็ได้นะครับจากการสร้างกรอบเป็นแบบนี้ก็ได้นะฮะแต่ขอให้สร้างกรอบมานะครับครั้งนี้คุณครูจะดูเรื่องของคะแนนความถูกต้องในเรื่องของก่อนการเตรียมการวาดภาพนะฮะนักเรียนต้องเตรียมกระดาษเสร็จนักเรียนต้องทำกรอบให้เรียบร้อยก่อนทำกรอบเรียบร้อยแล้วจึงเริ่มวาดภาพได้นะครับอันนี้คุณให้คะแนนตรงนี้ด้วยนะครับอันนี้คืองานนะครับวาดภาพระบายสีธรรมชาติน้ำตกนะครับและจะต้องมีกรอบด้วยอย่าลืมนะครับต้องมีกรอบด้วยทุกครั้งกรอบจะต้องทำให้ครบทั้ง4ด้านนะฮะแล้ววาดระบายสีให้เต็มพื้นที่ที่เราวาดภาพนะครับอย่าเว้นเป็นขาวๆไว้อันนี้ถือว่าไม่สมบูรณ์นะครับแล้วก็เว้นกรอบไว้ทั้ง4ด้านนะครับเดี๋ยวคุณจะลองให้นักเรียนชมภาพอันนี้นะครับหลักการวาดภาพธรรมชาติเกี่ยวกับน้ำตกนะครับนักเรียนอาจจะวาดภาพแบบนี้เลยก็ได้หรือนักเรียนจะวาดภาพธรรมชาติน้ำตกที่นักเรียนจินตนาการที่มาหรือนักเรียนอยากจะวาดน้ำตกแบบไหนแล้วแต่นักเรียนแต่ให้อยู่ในหลักการที่คุณครูบอกตอนต้นนะครับครับลองชมดูครับมีจอบก่อนทุกครั้งนะครับ
นักเรียนดูเทคนิคการวาดภาพของเขานะครับเขาจะวาดเน้นจากสีเน้นหนักไปก่อนตามรอยเส้นแล้วค่อยมาระบายจางทีหลังนี้จะเป็นเทคนิคหนึ่งนะครับที่จะทำให้ภาพนั้นมันเกิดความสวยงามได้นะครับเขาจะวาดเส้นเน้นเส้นทึบก่อนเส้นไหนที่หนักเขาจะเน้นลงไปก่อนแล้วค่อยมาระบายสีอ่อนทีหลังนะฮะมันจะเกิดมิติขึ้นมานะครับเป็นการแรงเงาขึ้นมาครับนะวาดเมฆเขาก็จะวาดที่เส้นของเมฆก่อนเน้นสีเข้มที่ตรงบริเวณเส้นของเมฆนะฮะเขาจะทำอย่างนี้ทุกภาพไม่ว่าภาพต้นไม้ใบไม้ภูเขาอะไรหรือแม้กระทั่งเมฆเขาจะเน้นที่เส้นก่อนนะฮะเน้นสีหนักน้ำหนักที่เส้นบริเวณที่เส้นก่อนนะฮะแล้วเขาค่อยระบายสีอ่อนลงไปบนพื้นผิวที่นอกเหนือจากทรงเส้นนะครับเลยครับนะฮะนี่คือการเทคนิคการวาดภาพระบายสีธรรมชาติเกี่ยวกับน้ำตกบ้างนะครับไปทะเลบ้างเป็นน้ำตกบ้างนะไปหลายที่ภาพต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นภาพวิวทิวทัศน์ธรรมชาติทะเลน้ำตกภูเขาหรือแม้กระทั่งเป็นภาพผลไม้ต่างๆต้นไม้ต่างๆหรือแม้กระทั่งภาพของสัตว์ต่างๆเราต้องฝึกวาดนะครับต้องฝึกวาดและฝึกทำความเข้าใจนะฮะต่างๆในเรื่องการใช้สีในเรื่องของการลงน้ำหนักสีให้เกิดมิติขึ้นมานะครับอย่างเช่นเมื่อกี้ที่คุณเน้นในเรื่องของนักเรียนจะวาดเส้นเสร็จแล้วการลงสีจะลงสีที่ตรงเส้นก่อนสังเกตเทคนิคของเขานะครับแต่เทคนิคของแต่ละคนก็อาจจะไม่เหมือนกันนะฮะแต่นี่เป็นเทคนิคง่ายๆก็คือนักเรียนดูลงเส้นน้ำหนักเส้นสี
งน้ำหนักสีตรงเส้นก่อนนะฮะแล้วค่อยไล่สีบางลงไปนะฮะเข้มไปหาบางเข้มไปหากลางเป็นอย่างนี้นะฮะตามมุมแล้วภาพมันที่ได้มันไม่ใช่ปล่อยเขาไม่ได้ปล่อยว่างเป็นสีขาวเลยนะเพราะว่าไล่สีจริงมาถึงไล่สีจางเป็นจางมากไม่ใช่ขาวเลยนะครับเขาไล่ถึงตลอดให้เต็มพื้นที่ของภาพพื้นที่ของการทำงานของภาพของเราจนถึงกรอบ4 กรอบที่คุณครูบอกไว้ว่าการจะวาดภาพทุกครั้งต้องมีกรอบไว้4 กรอบอย่างน้อย1 เซนติเมตรนักเรียนอาจจะตีเส้นเป็นกรอบหรือนักเรียนอาจจะใช้กระดาษกาวติดแล้วก็นักเรียนก็วาดลงไปเมื่อวาดเสร็จแล้วระบายเต็มพื้นที่เสร็จแล้วนักเรียนแกะกระดาษกาวออกมันก็จะได้กรอบสี่เหลี่ยมที่สวยงามนะครับเอาล่ะครับวันนี้คุณครูคิดว่านักเรียนเห็นแล้วและได้รับฟังการพูดคุยกันแล้วในเรื่องของต่างๆในเรื่องทั้งนี้จะต้องทำกรอบให้ถูกต้องและว่าระบายสีไปทางไหนให้ไปใจทางเดียวกันนะครับจะเป็นแนวนอนก็แนวนอนทั้งภาพจะเป็นแนวเสียงก็ของแนวเสียงเปลี่ยนทั้งภาพนะครับภาพนี้จะออกมาสวยงามถูกต้องนะครับระบายสีก็จะสวยงามด้วยครั้งนี้ก็คิดว่านักเรียนคงนำเอาความรู้ครั้งนี้ไปแก้ไขปรับปรุงผลงานของนักเรียนเองซึ่งนักเรียนเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆแล้วครับผลงานนักเรียนหลายๆคนสวยถูกใจมากนะครับเพราะนักเรียนมีความตั้งใจต้องใช้ความอดทนใช้ความพยายามนะครับฝึกฝนบ่อยๆงานพวกนี้ต้องฝึกฝนบ่อยๆนะครับคนที่วาดภาพมีความวาดกันทุกวันแม้กระทั่งมืออาชีพก็วาดทุกวันครับโอเคครับแล้วชมคลิปเสร็จแล้วนะครับก็อย่าลืมทำรายงานนะครับวาดภาพทิวทัศน์ธรรมชาติเรื่องของน้ำตกจะเป็นแบบนี้หรือจะเป็นแบบที่นักเรียนคิดขึ้นมาเองนะขอเป็นภาพน้ำตกนะครับครั้งนี้นะครับขอมีรูปของน้ำตกออกมาด้วยนะครับเป็นแบบนี้เลยก็ได้ตามแบบนี้เลยก็ได้นะครับแล้วก็ตั้งใจวาดนะครับพยายามเชื่อว่านักเรียนทำได้ทุกคนครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับนักเรียน